นี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของเราครับกับพิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติผู้ประกอบการนะครับที่ได้รับตราสัญลักษณ์ TMARK ประจำปี 2567 นะครับและในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรตราสัญลักษณ์ TMARK ประจำปี 2517 ไปนะครับบริษัท Blue Spice จำกัดครับผลิตภัณฑ์เครื่องเทศเครื่องแกงสำเร็จรูปและซอสปรุงรสครับ